สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569นะคะก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยรู้จักช่องนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่การดูดวงนะคะสำหรับช่องนี้แต่ยังมีสาระเรื่องราวดีๆที่คิดว่ามีประโยชน์ให้กับผู้ฟังนะคะนำมาเล่าให้ฟังด้วยนะลมแรงจังเลยอ่ะมาต่อกันดีกว่านะสำหรับมีคนถามมาเยอะแยะมากมายว่าคนที่คุยอยู่เนี่ยเขาชอบเราหรือเปล่านะทีนี้ข้อที่ชอบเนี่ยเราเช็คลิสต์กันไปแล้วเนาะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเขาไม่ชอบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แป๊บหนึ่งนะต้องบอกว่าเนี่ยพออ่านไปต้องขอบคุณจากช่อง Ask Kimberly นะคะก็เป็นยูทูบเบอร์ใน YouTube ไปตามกันได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวจังจะขอเอาเรื่องราวเขามาแปลเป็นไทยแล้วก็ผสมผสานเรื่องราวตัวเองมาเล่าให้ฟังคือต้องบอกว่าที่มาดูดวงเนี่ยเพราะว่าเคยอกหักมาเยอะช้ำใจมาเยอะแต่ที่หายได้จริงๆเนี่ยก็จากการที่ดูพวกเลิฟโค้ชต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็ได้สติเพิ่มมากขึ้นนะคือเข้าใจว่าเนี่ยถ้ามาฟังเรื่องราวแบบนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยคงจะได้สติเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าท่านผู้ฟังเนี่ยต้องอย่าเข้าข้างตัวเองหรือว่าอย่าเข้าข้างเขานะคะรับความจริงให้ได้ก็จะรู้ได้เร็วว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเรานะคะโอเควันนี้นะคะมาเช็คลิสต์กันดีกว่ากับข้อที่ว่าถ้าเขาไม่ชอบเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแจงก็ได้ทำการจดบันทึกมาประมาณ16ข้อด้วยกันนะคะถ้าเขาไม่ชอบเรานะอย่างหนึ่งเลยข้อแรกเลยถ้าคุณไปคอนเฟสนะคะไปบอกรักเขาไปบอกชอบเขาแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบโอเครู้แล้วหรือไม่ได้สนใจถ้าคนที่ชอบคุณถ้าคุณไปชอบบอกชอบเขานะเขาจะบอกเฮ้ยชอบคุณเหมือนกันนะคะแต่ว่าซึ่งตัวเองก็เคยผ่านมาไงเคยแบบไปบอกชอบผู้ชายก่อนแล้วแบบเป็นไงล่ะโอเคทำไมล่ะแค่นั้นแล้วก็แบบแล้วไงต่อไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ได้แบบปฏิเสธหรือไม่ได้บอกเรากลับว่าชอบไม่ชอบยังไงอันนี้เป็นทรายนะคะเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเขาก็คงไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นนะข้อที่2นะคะเวลาคุณเล่าเรื่องอะไรต่างๆมากมายให้เขาฟังเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยตอบกลับมาแค่ yes no okay thank you นะคะหรือโอเคใช่โอเคตามนั้นโอเคขอบคุณนะคะคือพูดมาน้อยเหมือนสมมติว่าคุณวันนี้วันนี้นะอากาศดีมากนะคะไปเที่ยวเล่นมามีรางวัลได้รางวัลไปสวนสนุกเล่าโน่นเล่านี่มากมายแล้วเขาตอบว่าโอเคอันเนี้ยนะคะมันไม่มีการ participate นะไม่แบบมีการแบบตอบรับกันขนาดนั้นเขาตอบมาแค่นั้นก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นนะข้อที่3เขาไม่ได้สนใจในรูปลักษณ์ของเขาเลยนะมาแบบซกมกยังไงก็ซกมกงั้นมาแบบว่าขี้ตาเกลอะกลางไม่อาบน้ำไม่สนใจตัวเองนะก็มาแบบนั้นไม่ได้สนใจตัวเองเลยเวลาอยู่กับคุณนะคะแบบนี้ก็คือเขาไม่ได้สนใจตัวเขาเลยตีได้ในความหนึ่งว่าเขาก็ไม่ได้สนใจตัวคุณเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเขาสนใจตัวเองเขาต้องแบบดูเนี้ยแบบแต่งตัวยังไงใส่ชุดอะไรดีเนี่ยอันเนี้ยแสดงว่าถ้าเขามาหาคุณแล้วเขาแต่งตัวเนี้ยเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าเขาก็ให้เกียรติคุณเขาก็สนใจคุณเนาะแล้วทีนี้ข้อที่4นะคะมาบอกคุณว่าเขาเนี่ยชอบอีกคนนึงมีแฟนหรือยังนะคะอันนี้เราต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะสาวๆทั้งหลายหนุ่มๆทั้งหลายถ้ามาฟังคือไม่ได้เป็นการที่แบบเนี่ยมาแกล้งบอกชอบคนอื่นหรือเปล่าแบบเนี้ยไม่ใช่นะจริงๆเขาก็คงไม่ชอบจริงๆไม่ได้ชอบเราจริงๆแต่ชอบอีกคนจริงๆสนใจอีกคนนึงหรือเปล่านะคะอันนี้ถ้าเขามีการชมถ้าเขามีการแบบมาถามว่าเพื่อนมีแฟนหรือยังเนี่ยให้รู้ไว้เลยนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรานะแล้วก็ข้อที่5อยู่กับเราแต่ว่ามัวแต่สนใจโทรศัพท์นะคะเช็คอยู่นั่นแหละโทรศัพท์มีเมลเข้าตลอดมีข้อความส่งหาตลอดนะแล้วมันยังไงนี่นั่งอยู่ตรงนี้สนใจฉันหน่อยนะอันนี้ก็บอกเลยว่าเขาคงไม่สนใจเราไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นนะคะแล้วก็ข้อที่6นะคะเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการมองตาหลีกเลี่ยง eye contact นะคะเดี๋ยวนะลมจะแรงเกินไปหรือเปล่าเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแต่ไม่มองหน้าหลบตาแบบว่าไม่สนใจแล้วก็แบบเหมือนพูดอะไรก็แบบ
มองอะไรอะมองดินฟ้ามองผู้หญิงข้างๆหรออย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็ให้รู้ไว้นะว่าเขาอาจจะไม่สนใจเราขนาดนั้นนะคะแล้วก็ข้อที่7นะคะอันเนี้ยเป็นเยอะสาวๆคือเราต้องได้สติเยอะๆนะคือเขาอะเหมือนกับไม่ได้ใส่ใจในการจะตอบคำถามคุณอะบางทีอะคุณคุยอะไรไปเยอะแยะมากมายนะเป็นหน้ากระดาษเลยนะพารากราฟเลยนะเขาตอบมาแค่แบบ2ประโยคอย่างเงี้ยก็ให้รู้ไว้ว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นอะถ้าเขาสนใจคุณอะเขาต้องมีฟีดแบ็กนะเขาต้องมีแบบว่าเฮ้ยตอบกลับมาบ้างอะไรบ้างทำนองนี้นะคะคือถ้าในการที่ตอบกลับมาแบบน้อยแบบเนี้ยคือมันแปลว่าเขาอะไม่ได้แคร์คุณมากขนาดนั้นอะเขาอาจจะชอบคุณนะแต่มันไม่ได้มากพออะนึกออกไหมแล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเวลาที่คุณคุยกันนะคะมันใช้คำว่า different in energy นะคะก็คือพลังงานต่างกันสมมุติอะคุณแบบเฮ้ยวันนี้สนุกมากเลยอะวันนี้ไปโรงเรียนมามันแบบมีอะไรตื่นเต้นมากมายแล้วเขาบอกอ๋อเหรอแล้วไงต่อคือนึกออกไหมมันแบบพลังงานต่างกันอะเพราะฉะนั้นอะบางทีแบบถ้าเขาชอบคุณจริงอะเขาต้อง alert ตามคุณอะนึกออกไหมประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ติ๊กไว้ด้วยเหมือนกันนะถ้าสมมติว่าเขามีข้อนี้เข้ามานะคะข้อ9ไม่สนใจในส่วนที่คุณพูดอะไรไปเนี่ยเขาไม่ได้สนใจฟังคุณเลยเขาจะทำโน่นทำนี่มากมายแต่ไม่ทำอย่างเดียวก็คือไม่ทำมาสนใจคุณเนี่ยอันเนี้ยเขาก็ไม่ชอบคุณมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะแล้วก็ข้อที่10เขาใช้คำว่าเหมือนช่วงแรกๆก็จีบกันดีแล้วก็สักพักหนึ่งอีกนอก็คือห่างหายไม่สนใจไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่นะคะแบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคือคนทั่วไปไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเวลาที่มันเข้ามาคุยแรกๆเนี่ยมันจะมีภาวะแบบตื่นเต้นแบบว่ารู้สึกแบบเหมือนกับยิ่งเฉพาะคนที่แบบเพลย์บอยนะเพลเยอร์นะเขาก็จะมีลูกล่อลูกชนมีเรื่องราวขำๆอะไรมาให้ฟังอยู่แล้วอะแล้วช่วงแรกก็จะจีบกันแบบดูตลกสนุกสนานมากมายแต่สักพักหนึ่งพอเขารู้แล้วเนี่ยสงสัยชอบแล้วแน่เลยก็จะห่างไปสักพักหนึ่งไปจีบคนใหม่ก่อนแล้วก็อาจจะกลับมาหาคุณทีหนึ่งเอาเป็นว่าถ้าเขาไม่สม่ำเสมอมาไปแบบเนี้ยถ้ามาถามนะชอบไหมหรอเขาคงมีใจแหละเพราะเขาไม่งั้นเขาไม่หายไปเลย100%แต่มันไม่มากพอไงก็คือเขาไม่ชอบคุณขนาดนั้นอะถ้าเขาชอบคุณอ่ะเขาจะอยู่กับคุณสติ๊กกับคุณเนี่ยแบบไม่หายไปไหนนึกออกไหมคะแล้วก็ข้อ12นะคะเวลาที่ว่าคุณมีคนเข้ามาจีบหรือว่ามีคนเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยคือปกติถ้าเขาชอบคุณนะบอกไว้ก่อนถ้าเขาชอบคุณเนี่ยมันจะต้องมีการแบบหึงหวงนะคะอิจฉาริษยาอะไรบ้างก็ว่ากันไปอีกแต่อันเนี้ยถ้าเหมือนคุณบอกไปว่าเนี่ยมีคนเข้ามาจีบหรอแล้วยังไงไม่ได้สนใจอันนี้ให้รู้ไว้ว่าเขาก็คงไม่ได้ชอบเราจริงๆนะคะแล้วข้อ13อันเนี้ยโดนเจอมากับตัวนะคะยุ่งตลอดเวลานะสังเกตดูเลยนะคนที่แบบมาคุยแล้วแบบเฮ้ยมันจะยุ่งอะไรขนาดนั้นเนี่ยตอนที่มาจีบมันก็จีบได้แล้วอยู่ก็หายไปแบบยุ่งทำงานยุ่งกลับบ้านค่ำอะไรก็ว่าไปอีกคุณคะตอนที่เขากินข้าวเขาไม่มีเวลาเลยถ้าเขากินข้าวไม่ได้ไม่กินข้าวไม่ได้นอนไม่ได้ทำแบบต้องไปอยู่ห้องแลบแบบจริงจังซีเรียสมากๆเนี่ยอันเนี้ยใช้มือถือไม่ได้แบบเนี้ยโอเคแต่ไม่มันก็อยู่นี่แหละเอาง่ายๆคนเข้าห้องน้ำจะยังแชทส่งได้อะถ้าเขาจะส่งแต่ถ้าเขาไม่ส่งให้เขาว่างยังไงเขาก็ไม่ส่งนึกออกไหมให้รู้ไว้ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยยุ่งมากเนี่ยเป็นทรายมาแล้วเป็นสัญญาณมาแล้วบอกไม่ใช่ละเราควรจะชิ่งก่อนเลยบางคนข้อ14เนาะคุยไปสักพักตอนแรกก็ชอบตอนหลังไม่ชอบแล้วคนเรามันก็เปลี่ยนใจกันได้วันนี้แจงเพิ่งคุยกับลูกค้าที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยค่ะก็คือเขาเองเป็นฝ่ายทิ้งผู้ชายนะเขาบอกว่าคบกันมา10 ปีแต่ว่าตอนนี้เขาไม่เหมือนกับผู้หญิงเมื่อ10 ปีที่แล้วเขารู้สึกว่าเขาหงุดหงิดใจเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กน้อยเหมือนกับสมัยก่อนแล้วคือเวลาคนเราโตไม่เท่ากันนะคะไม่ใช่เฉพาะร่างกายหรือขนาดความอ้วนมันต้องแบบสมองด้วยหรือว่า mindset ต่างๆด้วยเนาะคนเราเวลาถ้ามันโตไม่เท่ากันคนหนึ่งรู้สึกเขาจะมี growth mindset เนาะต้องการทำโน่นทำนี่ตลอดเวลาแต่อีกคนนึงไม่ฉันจะอยู่แบบนี้ฉันแบบโอเคแล้วซึ่งสิ่งนี้บางทีเวลาที่คนเรามันโตมันเปลี่ยนไม่เท่ากันนะคะโอกาส
การเปลี่ยนใจของแต่ละคนเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องแบบไม่คาดหวังตรงนี้มันดีก็ดีแล้วโอเคถ้าเหมือนไม่ใช่ก็ไม่ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็เปลี่ยนกันได้นะคบกันมาไม่ว่ากี่ปีถ้าแบบไม่ชอบมันก็เปลี่ยนได้บางทีไม่ได้มือที่3อ่ะบางทีเพราะว่าเรา2คนนี่แหละที่มันแบบไม่ได้หวานไม่แบบไม่รักกันเหมือนเดิมแล้วอ่ะมือที่3เนี่ยเป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาให้เขาไปจากกันได้เร็วก็เท่านั้นนะแล้วก็คือไม่ค่อยได้ตอบอะไรคุณนะคะมันค่อนข้างจะซ้ำแล้วนะไม่ค่อยได้ตอบอะไรคุณข้อ15แล้วก็ข้อที่16ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะคะเล่าให้ฟังแจงก็แบบเดทมาเยอะช้ำมาเยอะนะสมัยก่อนคืออะเมื่อก่อนเลยบอกเขาว่าโอเคอยู่ประเทศไหนจะบินไปหาไม่ต้องดูแลทั้งนั้นเรามีตังค์เราไปได้ถ้าเขาจะไม่เอาเราเนี่ยทำอะไรเขาก็ไม่เอา1แล้วก็2ข้อสังเกตที่ดีๆที่แบบชัดเลยนะที่เจอมาเขาจะออกตัวเลยแบบเนี่ยเขาไม่ต้องการ serious relationship นะอันเนี้ยใครเจอบ้างถ้าเจอserious relationship หรือว่าเขาไม่ต้องการการ commit เขาไม่ต้องการการมีแฟนเวลาที่เขามาบอกเราแบบนี้ค่ะคือไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้อยากมีแฟนนะมันแปลว่าเขาเจอเราแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากมีแฟนนึกออกไหมแต่ว่าเวลาที่เขาไปเจอคนอื่นเนี่ยเขาคนอื่นเนี่ยอาจทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้แหละใช่ก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกนะถ้าเวลาแต่ต้องบอกท่านสาวๆหนุ่มๆทั้งหลายเวลาที่เขาตอบคุณแบบนี้ให้รู้ไว้เลยว่าบางทีเนี่ยเขาแค่ต้องการจะเลี้ยงต้อยเขาต้องการจะแบบเลี้ยงเอาไว้แบบแถวๆนี้เป็นเหมือนลูกหมาลูกแมวแบบเรียกเมียวๆเดี๋ยวก็มานะคะนั่นแหละก็แบบฝากเอาไว้นะคะก็ลองเช็คลิสต์กันดูแล้วกันว่าที่พูดไปเล่าให้ฟังเนี่ยมันตรงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่บ้างหรือเปล่าต้องบอกว่าของตัวเองเนี่ยที่หายจากการบ้าผู้ชายได้นะหายจากอาการอกหักเสียใจได้เนี่ยหมอดูก็คือดูเพื่อประทังไปแบบเฮ้ยเขาจะต้องกลับมาสิอะไรโน่นนี่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลามาอ่านหนังสือดูความรู้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำใจได้มากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าอันเนี้ยเช็คลิสต์มันตรงทุกข้อเลยไม่ได้สนใจเราอย่างเงี้ยเขาคงไม่ชอบเราขนาดนั้นนะคะถ้าคุณทำใจได้ถ้าคุณแบบเปิดใจได้เร็วเข้าไหนเนี่ยคุณจะเปิดโอกาสให้คนที่ใช่เนี่ยเข้ามาหาคุณได้เร็วเท่านั้นอันนี้จะก็ฝากไว้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมรับฟังแจงนะขอบพระคุณนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ